สวัสดีค่ะ เรากำลังเดินทางไปกันที่โดโลไมต์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาแอลป์ที่อยู่ทางตอนเหนือของอิตาลี โดยเราเดินทางจากฝรั่งเศสผ่านประเทศโมนาโคและเข้าสู่อิตาลี สังเกตได้ว่าทางด่วนที่นี่ที่ผ่านภูเขาจะเป็นอุโมงค์เยอะมาก ซึ่งหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2จำเป็นต้องสร้างอุโมงค์ใหม่ๆมากมาย จนทำให้ประเทศอิตาลีกลายมาเป็นประเทศหนึ่งในยุโรปในด้านจำนวนและความยาวของอุโมงค์ประเภทความยาวสูงสุดถึง 500 เมตรจะมีมากกว่า 8,300 อุโมงค์ ในขณะที่อุโมงค์ที่มีความยาว 500 ถึง 1,000 เมตรมีอยู่ประมาณ 750 อุโมงค์ด้วยกัน ทริปนี้เราเดินทางกัน 2 คนกับหมาอีก 2 ตัว วันแรกมาตั้งแคมป์ที่ทะเลสาบกาดาเมืองลาลิเซ่ บริเวณทะเลสาบมีชายหาดให้เดินและทำกิจกรรมพักผ่อนได้ เราตั้งเต็นท์เสร็จมืดแล้วเลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศรอบๆมา วันที่ 2 เดินทางมาถึงโดโลไมต์มาที่ทะเลสาบบราเยส เราเดินทางมาถึงประมาณ 3:50 นาทีเขาบอกว่าให้วนรถกลับไปรอหลังจาก 4 โมงเย็นจะไม่ต้องเสียค่าเข้า ขับรถเข้ามาจะมีที่จอดรถ คืนนี้เราตั้งแคมป์นอนที่นี่เลย ที่จอดรถห่างจากทะเลสาบประมาณ 400 เมตร สามารถเดินรอบทะเลสาบได้ระยะทางวนรอบประมาณ 19 กิโลเมตร แต่ว่าเราเดินแค่ประมาณครึ่งรอบ วันที่ 3 ออกเดินทางจากแคมป์ที่ทะเลสาบประมาณ 7 โมงเช้าเพื่อไปที่เตรซิเม่ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงเพราะรถติดมาก มาถึงทางเข้าอุทยานจ่ายค่าจอดรถ 30 ยูโร จอดได้ 12 ชั่วโมง บางคนจอดรถไว้ทางเข้าที่ทะเลสาบมิสซูรินาแล้วเดินตามเทรลหรือโบกรถขึ้นไปแทน การเดินขึ้นเขาจากมิสซูรินาไปที่เตรซิเม่มีระยะทาง 7 กิโลเมตรจะใช้เวลาเดินประมาณ 2 ชั่วโมงเศษ หลังจากจอดรถแล้วเราเลือกเดินเทรลวนลูประยะทางประมาณ 10 กิโลเมตร เตรซิเม่แปลว่า 3 ยอดเขาแห่งโลวาโด เป็นภูเขาขนาดใหญ่ 3 ลูกเรียงตัวกัน เป็นพื้นที่ธรรมชาติที่สวยงามและได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกจากยูเนสโก เวลาที่ดีที่สุดในการเดินป่าที่เตรซิเม่คือช่วงปลายเดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม แต่ช่วงเดือนสิงหาที่นี่คนจะเยอะมากเพราะอากาศกำลังดีหลังจากเดินป่าเสร็จเรามาซื้อของเพื่อทำอาหารสำหรับคืนนี้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแถวๆทะเลสาบมิสซูรินาวันที่ 4 เดินทางไปต่อที่ทะเลสาบโซลาปิส ระยะทางในการเดินป่าประมาณ 11 กิโลเมตร เราให้คะแนนความยากของเทรลนี้ระดับปานกลางเป็นเพราะว่าการเดินป่าครั้งนี้ใช้เวลานานประมาณ 4-5 ชั่วโมงไปกลับ นอกจากนี้การเดินยังมีทางลาดชันและทางแคบอีกด้วย
สาบโซลาปิสมีชื่อเสียงในเรื่องสีของน้ำโดยมีเฉดสีตั้งแต่สีฟ้าอ่อนไปจนถึงสีฟ้าอมเขียวสีดังกล่าวเกิดจากฝุ่นหินละเอียดที่ตกลงมาจากทานน้ำแข็งซึ่งน้ำที่ละลายในฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนจะไหลลงสู่ทะเลสาบจากนั้นเราก็ขับรถมาต่อที่เมืองเทรนโตเพื่อตั้งแคมป์สำหรับคืนนี้ วันที่ 5 เราเดินทางมาต่อที่เมืองตูรินซึ่งเป็นเมืองหลวงเก่าของอิตาลี วันนี้ก็ไม่ได้มีแผนอะไรมากนอกจากเดินเที่ยวในเมืองแล้วก็พักผ่อน